วัสดีครับเที่ยวไต้หวันกับวันลบกับในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวไหว้พระจันทร์ครับวันนี้วันสุดท้ายของวันหยุดครับพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ไปซาวันครับโอเคครับเอาพร้อมแล้วไปกันเลยครับยังอยู่กับช่วงวันหยุดยาวเทศกาลไหว้พระจันทร์ครับเป็นวันสุดท้ายครับที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในช่วงซัมเมอร์ของคนไต้หวันครับของชาวนครนิวไทเปครับก็คือไปซาวันครับที่นี่นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเลยครับบรรยากาศก็จะคล้ายๆพัทยาหรือว่าบางแสนของบ้านเราครับก็จะมีเสือให้เข้าครับเที่ยวก่อนน่าอยากจะเล่นน้ำน้ำแล้วก็ไม่ได้สัมผัสน้ำทะเลเรื่องใครโคเชี่ยร่างกันซ่าเล่นในชิ้นเสือไม่เชื่อเวลาที่นี่ไม่มีบานาน่าโบ๊ทให้เล่นน่าจะมีบานาน่าโบ๊ทวันสวยนี้สมมติไปก็ต้องจุดที่เกิดได้ทั้งหมดไปข้างบนก็จะมีนะครับเป็นช่วงที่น้ำลงครับชายหาดก็จะมีเพิ่มขึ้น接送吧。好，他养车拉面太阳很大了。喂熊喽，靠死你！哎，穿这么快。不会飘。我不会飘，我的帽子跟着了。我帮你拿帽子。帽子我帮你拿。戴帽子。好了。好了。不会游泳都是这样，你看人家都不会动。不要，来坐回去。วันนี้ก็4 โมงเย็นครับแดดเริ่มไม่ร้อนครับนักท่องเที่ยวก็เยอะขึ้นเรื่อยๆครับมากันทั้งครอบครัวครับขุดทรายเล่นทรายกัน
เตียนมามีขั้นเต้าออกมาพายเต้านี่เหรอก็ร้านใช่เส้นอะไรสวยเกินเลย